ญิงไทยถูกชายผิวดำทำร้ายอย่างหนักที่สถานีรถไฟใต้ดินในนิวยอร์กมีรายงานว่าชายผิวดำวัย 54 ปี ชื่อลูวิส ด็อกเตอร์ถูกจับกุมที่สถานีรถไฟใต้ดินชอนซีสตรีทในย่านบรุกลินรัฐนิวยอร์กหลังจากทำร้ายผู้หญิงไทยวัย 26 ปี โดยใช้มีดกรีดบริเวณคางและผลักเธอล้มลงกับพื้นก่อนจะต่อยเธอซ้ำๆจากนั้นก็ขโมยโทรศัพท์เงินสดและทรัพย์สินอื่นๆของเธอไปแต่ไม่นานหลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็ถูกตำรวจควบคุมตัวไว้ได้ที่สถานีรถไฟในตอนแรกสื่อต่างชาติยังไม่มีการกล่าวถึงรายละเอียดของเหยื่อแต่ภายหลังมีเพจของคนไทยออกมาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นคือหญิงไทยอายุ 26 ปีเธอต้องการออกมาเตือนให้คนไทยระมัดระวังตัวโดยเฉพาะผู้หญิงชาวเอเชียที่อาจจะตกเป็นเป้าได้ง่ายๆค่ะ